สวัสดีค่ะขอได้รับเจอรายการ ไออุ่นวุ่นไปทั่ว เที่ยวทั่วจังหวัด เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดประจวบ ตรีชวารีสอร์ท แล้วเราเมื่อวานฉันได้ไปเล่นสระน้ำมา อ้าวเหรอ แล้วได้ไปเหยียบโคลน โคน ที่ ที่ไหน เต็มไปด้วยหอย เหรอ ที่ทะเลด้วย แล้วมันมีโคลนด้วยอ่ะทะเลน้ำมันลงเหรอ ลงท่านน้ำมันลงค่ะ น้ำมันลงแล้วก็มันแห้งหมดเลยใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นเหมือนเป็นโคลนใช่ไห เจ ม อหอยด้วย แล้วไปเจอปูอีกด้วยค่ะ อื้อหือ แล้ววันนี้เราไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันนะคะ ครับ และพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเนี่ยจะมีปลามากแค่ไหน เดี๋ยวไว้ชมตอนที่ฉันกินข้าวเสร็จนะคะ โอเค ไปเลย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเปิด 9 โมงนะคะโอ้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเสร็จนะ แล้ววันนี้เราไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกันอีกแล้วจะนอนค้างอีกคืนเดียวแล้ววันนี้ก็กลับแล้วกับพี่ไทยได้เลยเย้อยากไปดูทะเลก่อน ได้ แอร์เมื่อคืนเย็นฉ่ำครับ ตอนนี้กล้องฝ้าขึ้นเลนเลยถ่ายอะไรไม่ได้นะฮะต้องรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ว่ากออควาเรียมนะครับ แล้วเพลงนี่คือแบบแบ็คพิงค์อ่ะ ซื้อบัตรมาแล้วครับ บัตรก็ไม่แพงเลยนะครับผู้ใหญ่30เด็กแค่เท่าไหร่ เด็ก20โอ้เขาก็ดีนะครับเขาทำเป็นแบบเป็นจออย่างเงี้ยไว้ให้ดูไว้ข้างๆตู้เลยมีชื่อปลา มีรูปปลาให้ดู เฮ้ย ปลาน้ำจืดใกล้สูญพันธุ์ทำไมปลากายใกล้สูญพันธุ์อ่ะ เรายังกินทอดมันปลากายกันแบบว่า กินกันจริงจังอ่ะ ปลากายนี่ใกล้สูญพันธุ์เหรอเนี่ย ระบบนิเวศป่าชายเลนโอ้ทำดีจังเลยปลาม้าลาย มีความดีดแล้วมันก็ว่ายชนกันกุ้งปังกุ้งปังมันเล่นกันเหรอ ปลาสิงโตปีกอยู่ในกลุ่มปลาทะเลมีพิษนะครับ ปลาทาลิปสติกอะ เหรอ ไอปลาตัวนี้ทาลิปสติก ตลกอะ ปวด ปวดกล้องหน้าดูตะเกาดับรถ ดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วก็ชี้ปลาของ เนี่ยเดี๋ยวเราก็นึก
นึกไว้เลยนะว่าจบจากตรงนี้ไปจะไปกินอะไร เหมือนปลากระพงยักษ์เลยเหมือนที่เราทอดแล้วมันเนี่ยเล็กตัวเล็กกว่า นี่คือใหญ่มากนะลูกคือแบบว่าถ้าเอาไปทอดน้ำปลานี่กินได้2 อาทิตย์อ่ะอันนี้ก็ทอดน้ำปลาได้ไหมอ่ะ ปลาเก๋า ปลาเก๋า3 รสแล้วกันโอ้โหโมเดลวันนี้ยังเจ๋งอ่ะโอ้นี่มีอุโมงค์ใต้น้ำเลยฮะ ไหนปลาฉลามพาพ่อไปดูสิ เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยข้ามลงไปเลยข้ามหัวลงไปเลย แล้ววาย โอ้ยอย่างคุ้มอะ30 บาทเองอะ ได้ ทุกคนควรจะมานะฮะใครมาแถวนี้นี่ควรจะแวะมาอุดหนุนกันหน่อยนะครับ ดีเนาะ แค่30 บาทเองเต่าตัวใหญ่มากเลยครับตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะอุ้ยมีมาตามเพื่อนมาด้วยเหรอไหนโผล่หัวขึ้นมาสิวายวาย น้ำตัวใหญ่แล้วเนี่ยน้ำต้อง หนักไหมคิดว่ามันหนักไหมแล้วมันขี่กันทำไมเนี่ยทับหัวเพื่อนทำไมเนี่ย ทำไมจ๊ะพี่ทำไม โอ้พี่ก็ป้อนอาหารปลากระเบนจากมือเลยครับความหอยเม่นนี้ก็ว่าน่าสนใจแล้วมาดูความปลาดาว3 ตัวนี้ คืออะไรอ่ะทำไมต้องโผล่มาอย่างนี้ด้วยอ่ะออกมาทางด้านหลังของพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็มีโซนออกกำลังกายให้ด้วยนะครับอยู่ริมทะเลเลยฮะสวยไหมลมเย็นดีอ่ะจบจากว่ากออควาเรียมไปแล้วนะครับกับราคา30 บาทกับเด็ก20 บาทใช่คุ้มมากคือทำดีกว่าที่คิดเนาะสะอาดสะอ้านดีอ่ะคุณชอบไหมครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเมื่อกี้ ชอบมาก แล้วตอนนี้เราก็มาต่อกันที่หอดูดาวอยู่ใกล้ๆกันเลยครับขับรถต่อมาอีก2 นาทีถึงรีบเดินกันไปเลยครับแดดร้อนมากเลยครับใครถึงก่อนใครถึงก่อนเย้โอ้โหคือกว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยกล้ามขาขึ้นเลยนะต่อที่ ใช่ที่นี่ก็ทำดีอ่ะจริงๆเหรอไหนขอดูหน่อยดิขอดูบ้างดิ ต้องส่องหลายๆครั้งนะ เห็นจบไปแล้วครับกับอะไรนะอุทยานวิทยาศาสตร์หอดูดาวไม่ได้ดูดาวครับ แต่เป็นนิทรรศการให้เราดูอ่ะเขาทำดีนะแต่ว่าต้องให้เป็นเด็กโตกว่านี้หน่อยถ้าเป็นเด็กโตที่เรียนวิทยาศาสตร์จริงจังแล้วมันจะน่าสนุกมากกลับมาจากอควาเรียมนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์อุทยานวิทยาศาสตร์แล้วก็หอดูดาวนะครับโอ้กลับมาที่โรงแรมแล้วดูความชิลของลมนะดูหัวเหอนี่กระจุยกระเจิงหมดแล้วนะครับ
ลมเย็นมากชิลมากแล้วก็นี่ข้างหลังนี่ที่นั่งแก่ๆแล้วนะแต่ทะเลที่นี่ช่วงบ่ายนี่มีความแห้งเลยครับน้ำลงไปจนแบบสุดนู่นเลยส่วนในโรงแรมปรีชวารีสอร์ทนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในห้องแล้วก็รอบโรงแรมให้ดูเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะตอนแรกคิดว่าจะขับรถไปทานอาหารเย็นกันแถวๆนี้นะครับแต่ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาง่วงนะเขาจะนอนผมก็เลยได้รับมอบหมายให้วิ่งไปหาซื้ออาหารจากร้านแถวนี้นะครับกลับมาให้พวกเขากินนะฮะเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างบ้างอุ้ยร้านหลบมุมนี่ก็น่าจะดีเอาวิ่งไม่ไหวแล้วได้อาหารมาแล้วครับแต่เมื่อกี้มองไปแวบๆเหมือนมันมีทางไปสะพานปลาได้อะผมจะลองวิ่งไปดูดิว่ามันวิวมันจะสวยไหมนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอ้วิวทางด้านนี้ก็สวยดีนะหันซ้ายครับใช้ได้เลยคือน้ำทะเลมันแห้งจนแบบหมาลงไปเดินได้เลยมองกันได้เลยได้กินอาหารแง่เลยหนีมันก่อนดีกว่านี่ให้ทางนี้แสงสวยอันนี้เอาพอได้กินอาหารนี่ก็มารวมตัวกันใหญ่เลยยังไงเนี่ยไปเลยครับไม่มีให้ครับเอาไปกลับให้ลูกเมียครับกลับดีกว่ากลัวหมากัดนี่พยายามเดินแบบเรียบร้อยนะเนี่ยว่าดูมันตามมาดิแล้วผมออกตัววิ่งนี่มันจะไล่งับน่องเราเลยไหมเนี่ยเอาในที่สุดก็หลุดพ้นมาจากแก๊งหมาเจ้าถิ่นมาได้นะครับโหกว่าจะไล่มันไปได้อย่าว่าแต่หมาเลยคนก็ไม่ไหวเหมือนกันอ่ะกินหอมเลยก็เนี่ยหิวขึ้นมาแล้วเนี่ยครับนะครับสำหรับพรีเมียมเอาท์เลทชะอำนะครับขับเข้ามาด้านหลังสุดเลยมีที่จอดล่มๆให้นะฮะสำหรับคนที่ไม่กลัวการเดินไกลๆนะก็จอดล่มๆก็ดีอ่ะเวลากลับมาที่รถจะได้ไม่ร้อนตูดเนาะได้อะไรมาจ๊ะให้2 อันเลยเหรอเหรอตอนแรกพ่อให้1 อันแม่แถมให้1 อันเหรอเป็น2 อันเลยเหรอไม่แพงมากเลยได้2 อันเลยโอเคไปจ่ายตังค์เลยจ้าเคยไหมครับบ่นว่าร้อนเดี๋ยวก็เข้าร้านนั้นออกร้านนี้ไม่จบสิ้นเหมือนไม่ได้บ่นว่าร้อนมาก่อนนะฮะ ส
เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่พรีเมียมเอาท์เลทชะอำนะฮะไหนใครได้อะไรเยอะสุดเนี่ย ได้อะไรบ้าง ของเล่นกี่ชิ้น เอาเม็ดซ่อนชิดไปเลย แล้วมีอะไรอีก อ้าว มีอะไรอีก แต่ รองเท้าอีกกี่คู่ 2 คู่จ้า แล้วแม่ได้อะไรไหมครับ เสื้อตัวหนึงจ้า แม่ได้เสื้อตัวหนึ่งแล้วพ่อได้อะไรไหมครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย